วัสดีค่ะในเรื่องของบุคคลและไพ่นะคะคนนี้ละค่ะเป็นคนจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเขาค่ะเขาเป็นคนจิตใจดีค่ะคนเนี้ยเป็นเรื่องอย่างจากความรู้สึกเขาอะค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเขาจะคิดอะไรบางอย่างออกอะค่ะแล้วก็แอบส่องแอบมองพฤติกรรมของใครบางคนอยู่อาจจะเป็นลูกหลานของเขาเองนะคะแต่เนี่ยแต่บุคคลนี้เป็นคนใจดีค่ะเป็นคนใจดีใจเย็นเติมเต็มคือเขาเรียกอะไรไม่เข้าข้างใครเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะคือถึงจะเป็นลูกตัวเองก็ช่างแต่ถ้าลูกทำผิดก็คือไม่เข้าข้างค่ะก็เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง